ค่ะดิฉันเทพหญิงพิมพ์พันธ์การปัญญากับผมเด็กชายธาราเทพบางศรีเราสองคนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอประวัติของกวีเอกของไทยและของโลกในวันนี้ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะครับสุพรรณโลหะชื่อเดิมว่าผู้หรือคนทั่วไปรู้จักในนามสุนทรภู่เกิดเมื่อวันที่26มิถุนายนพุทธศักราช2329บิดามารดาไม่ปรากฏนามบิดาของสุนทรภู่แยกทางกับมารดาแล้วไปบวชอยู่ที่บ้านกับเพื่อนแฟนจังหวัดระยองมารดาเป็นนางลมพระพุทธาในกรมพระทางสวนในพระราชวังสุนทรภู่เติบโตที่นั่นเพราะอยู่กับมารดาสุนทรภู่ได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่วัดชีบะขาววัดศรีสุดารามริมคลองบางกอกน้อยรับราชการเป็นสมุนทางสวนมีนิสัยชอบแต่งกอนประกอบสร้อยสักวาได้ตั้งแต่ยังหนุ่มรอบรับกับอีกระวังคนหนึ่งชื่อจันถูกเกี่ยวและถูกจองจำแต่ไม่นานก็พ้นโทษขณะมีอายุ21ปีได้เดินทางไปหาบิดาที่เมืองแกรงและแต่งราชวงศ์แกรงในช่วงนั้นหลังจากนั้นสุภวัตผู้ได้รับราชการในกรมพระอารักษ์เป็นโรงเรียนที่ปรึกษาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าพระนครไทยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และขุนศรีดาวาพอผู้ออกจากราชการไปบวชได้สิ้นราชการพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าพระนครไทยสุภวัตผู้บวชอยู่มาหลายปีจนพุทธศักราช2385จึงสึกออกมารับราชการอีกครั้งหนึ่งเป็นเจ้ากรมพระอารักษ์ฝ่ายพระราชวังโมโนได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีมโนหาจนกระทั่งถึงแก่กรรมเมื่อพุทธศักราช2398สิริรวมอายุได้70ปีสุนทรผู้แต่งหนังสือคำกรต่างๆไว้หลายเรื่องแยกได้ดังนี้ 1. นิทานคำกร5เรื่องได้แก่โคบุตรลักษณะวงศ์สิงหาไตรภพพระอภัยมณีและกาพไทยสุริยา 2. นิราช9เรื่องได้แก่นิราชเมืองแกรงนิทาสพระบาทนิทาสภูเขาทองนิทาสสุพรรณนิทาสวัดเจ้าฟ้านิทาสที่หนาวนิทาสลำพันธิราชนิทาสพระปฐมและนิทาสเมืองเพชร 3. สุภาษิต3เรื่องได้แก่สวัสดีรักษาเพลงยาวถวายโอวาทและสุภาษิตสอนอีกซึ่งนับวรรณคดีปัจจุบันมีนิสัยว่าไม่ใช่สุนทรผู้แต่ง 4. บทละครหนึ่งเรื่องคืออภัยมิราช 5. เสภาสัตว์เรื่องคือเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดปลายงานและเสภาพระราชวงศ์สาวดาน 6. บทเหตุ 4 เรื่องคือเหตุเรื่องจักรบาลเหตุเรื่องนาดีเหตุเรื่องรักไทยมณีและเหตุเรื่องโชดุลความเป็นกวีเอกของสุนทรผู้ไม่เพียงเป็นที่ยกย่องในหมู่คนไทยจำเป็นเห็นว่ามีการกำหนดให้วันที่26มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสุนทรผู้และในพุทธศักราช2529สุนทรผู้ได้รับยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกที่เป็นกวีดีเด่นของโลกประนมน้อมพร้อมลงบรรจงกราบสิงโครราบปราศสีกวีสิงห์รำลึกถอยร้อยบทพดกรีประดับปิ่นพิญโยมโนโสมพาชูรสชดช้อยตัดลอยยังก่องเก็บพดชนาสมาสมโควีสีสยามอานิยมเอกอารมณ์สุภาพผู้ครูครูลี